ดูอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มฮามาสนะคะจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ผู้นำอิสราเอลเนี่ยประกาศชัดเจนในการที่จะบุกเข้าไปที่เมืองราฟาแม้ว่าสหรัฐอเมริกาหรือว่าชาติตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะมีการขัดขวางถึงประเด็นเรื่องนี้นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยเขามองว่าการที่เบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเนี่ยพยายามที่จะใช้วิธีการคือบุกเข้าไปที่ราฟานั้นถ้ามองเนี่ยในเรื่องของการคาดหวังแต่มันก็มีผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะนี่อาจจะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นภายในของอิสราเอลทางด้านของมูราซาดิซาเดประธานศูนย์ตะวันออกกลางศึกษาในกรุงมอสควาของรัสเซียนะคะซึ่งเขามีการวิจัยเนี่ยความซับซ้อนของตะวันออกกลางเขาออกบทวิเคราะห์แบบนี้ว่าการที่เบนจามิน เนทันยาฮูมีการสั่งโจมตีราฟาอย่างสมบูรณ์ทั้งทางอากาศทางบนดินเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอาจจะทำให้โลกเนี่ยมีปฏิกิริยาเชิงรบกับอิสราเอลรวมไปถึงเขาก็มองว่าการที่ผู้นำอิสราเอลเนี่ยทำแบบนี้เพราะต้องการยืดเวลาความขัดแย้งให้ตัวเองอยู่ในอำนาจต่อไปประเด็นแรกเนี่ยเขามองว่าก่อนที่จะมีปฏิบัติการเกิดขึ้นของกลุ่มฮามาสวันที่7 ตุลาคมนะคะรัฐบาลของอิสราเอลเนี่ยกำลังประสบวิกฤตภายในอย่างร้ายแรงเนื่องจากข้อเสนอการปฏิรูปกฎหมายแล้วการปฏิรูปกฎหมายครั้งนี้จุดมุ่งหมายคือต้องการจำกัดอำนาจของศาลฎีกาทำให้ศาลต้องถูกยกเลิกความสามารถในการประเมินนโยบายของรัฐบาลหมายความว่าคดีของเบนจามิน เนทันยาฮูที่ยังอยู่ในตอนนั้นอาจจะทำให้มีการหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้ขณะเดียวกันนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นความขัดแย้งในฉนวนกาซาก็ทำให้ประชาคมโลกเนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจทางการของอิสราเอลเนี่ยแล้วก็ไปที่ประชาชนพลเมืองชาวปาเลสไตน์รวมไปถึงวันนี้นักวิชาการหลายคนเขามองว่าไม่ใช่แค่ต้องการแก้ปัญหาวิกฤตภายในเท่านั้นแต่ว่าอิสราเอลนั้นต้องการขยายอาณาเขตของตนเองด้วยการยึดครองฉนวนกาซาแต่ว่าสิ่งที่เบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลคาดหวังก่อนหน้านี้เขาคาดหวังความช่วยเหลือของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าวันนี้จะเห็นว่ามันมีความตึงเครียดเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับฝ่ายบริหารของโจไบเดนนั่นหมายความว่าวันนี้ผู้นำอิสราเอลต้องการขยายเวลาคือโจมตีเข้าไปที่ราฟาเข้าไปที่ฉนวนกาซาเนี่ยเพราะต้องการขยายเวลาให้ความขัดแย้งนี้มันยาวไปจนถึงการเลือกตั้งผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาเพราะเขาก็มองว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของสถานการณ์ของอิสราเอลได้แต่ที่สุดแล้วณวันนี้เองเนี่ยนักวิชาการหรือว่านักวิเคราะห์เขาก็มองว่าเรื่องของผู้นำอิสราเอลกลายเป็นตัวประกันของตัวเองทั้งความคิดของตัวเองการเดิมพันที่มันอาจจะไม่ได้ผลแล้วก็มันอาจจะเกิดผลกระทบจำนวนมากที่เกิดขึ้นด้วยค่ะครับนั่นแหละก็คือหลายฝ่ายเขาก็มองตรงกันนะครับตอนนี้ว่าเนทันยาฮูนั้นต้องการรักษาตำแหน่งของตัวเองไม่ต้องการลงจากตำแหน่งแล้วก็ใช้วิธีการก็คือการทำสงครามให้ยืดเยื้อไปแล้วก็อ้างว่าประเทศอยู่ในช่วงของสงครามไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้นะครับอีกทางหนึ่งนั้นเนี่ยก็รอเวลาว่าการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปลายปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมและดูเหมือนว่าเนทันยาฮูนั้นคาดหวังว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะชนะการเลือกตั้งและมองว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยจะให้การสนับสนุนอิสราเอลเนี่ยดีกว่าทางด้านฝั่งของโจไบเดนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับทีนี้คุณผู้ชมครับอิสราเอลเนี่ยนอกจากที่มีความขัดแย้งกับปาเลสไตน์กับกลุ่มฮามาสแล้วก็ยังมีความขัดแย้งเนี่ยกับทางด้านในส่วนของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นะครับล่าสุดนั้นเนี่ยฝ่ายป้องกันพลเรือนของเลบานอนระบุนะครับว่าเกิดการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลต่อรถยนต์คันหนึ่งทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อวันที่9 พฤษภาคมนะครับทำให้มีผู้เสียชีวิต4 รายซึ่งแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยเนี่ยครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นสมาชิกกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ความขัดแย้งระหว่างฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอลปะทุขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาควบคู่ไปกับสงครามในฉนวนกาซาโดยทวีความรุนแรงขึ้นในสัปดาห์นี้เมื่อ2 ฝ่ายระดมยิงกันอย่างหนักทำให้เกิดความกังวลว่าจะนำไปสู่สงครามใหญ่กว่านี้ฝ่ายอิสราเอลนั้นใช้ปืนใหญ่โดรนและก็เครื่องบินรบถล่มเป้าหมายทางตอนใต้ของเลบานอนรวมถึงโจมตีนักรบจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และกลุ่มติดอาวุธอื่นๆขณะที่ฝ่ายนักรบในเลบานอนก็ยิงจรวดและปล่อยโดรนเข้าสู่เขตภาคเหนือของอิสราเอลหน่วยกู้ภัยป้องกันพลเรือนของเลบานอนระบุนะครับว่านำร่างของผู้เสียชีวิต4 รายออกจากรถยนต์คันหนึ่งที่ถูกไฟไหม้เกรียมจากการโจมตีของอิสราเอลโดยแหล่งข่าวด้านความมั่นคง2 รายเปิดเผยนะครับว่าผู้เสียชีวิตทั้ง4 รายนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์การยิงปะทะกันทำให้ผู้คนหลายหมื่นคนจากทั้ง2 ฝั่งชายแดนต้องอพยพหนีภัยสงครามโดยภายทางตอนเหนือของอิสราเอลนั้นเนี่ยมีคนพลัดถิ่นเนี่ยครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้มีการปฏิบัติการทางทหารเข้มงวดกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์มากยิ่งขึ้นในขณะที่โยฮาฟ กันเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิสราเอลก็ออกมาบอกวันเนี่ยบอกว่าเดือนหน้ามันอาจจะเป็นฤดูร้อนระอุโดยกล่าวว่าจำเป็นต้องมีข้อตกลงทางการทูตเพื่อแก้ปัญหาทางทหารและก็ฟื้นฟูความมั่นคง
การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ครั้งนี้นับว่ารุนแรงสุดนับตั้งแต่ทั้งสองฝ่ายทำสงครามกันตั้งแต่ปี 2549 ฝ่ายฮิซบอลเลาะห์ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตนจะหยุดยิงเมื่ออิสราเอลนั้นยุติการบุกฉนวนกาซาแต่ก็พร้อมที่จะสู้เช่นเดียวกันหากอิสราเอลนั้นยังคงโจมตีพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนครับส่วนเรื่องของการส่งมอบอาวุธนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยประกาศชัดเจนว่าจะมีการส่งมอบอาวุธให้กับอิสราเอลถ้าเกิดว่าอิสราเอลเปิดฉากบุกเมืองราฟาภาคพื้นดินปรากฏว่าหลังจากนั้นมารัฐมนตรีค่ะภายในรัฐบาลของเบนจามิน เนทันยาฮูเนี่ยออกมาตอบโต้อย่างทางด้านของรัฐมนตรีคลังอิสราเอลนะคะเบนซาเลน สมอลลิชเนี่ยออกมาบอกเลยว่าการต่อต้านของสหรัฐอเมริกานั้นมีแต่จะเป็นแรงผลักดันให้อิสราเอลต้องชนะสงครามในครั้งนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าการพิชิตเมืองราฟาอย่างสมบูรณ์ยิ่งเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีหรือว่าแม้กระทั่งเมื่อสักครู่นี้นะคะอิตมาเบนกวินรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติโพสต์สั้นๆเลยผ่านแพลตฟอร์มใช้คำว่าฮามาสแล้วก็หัวใจสีแดงกับแล้วก็ใช้คำว่าไบเดนขณะเดียวกันค่ะกิลัดเออร์ดันทูตอิสราเอลประจำสหประชาชาติเนี่ยมีการออกพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าการตัดสินใจของโจไบเดนเนี่ยน่าผิดหวังมากแล้วก็จะทำให้ไม่ว่าจะเป็นฮามาสหรือว่าจะเป็นอิหร่านฮิซบอลเลาะห์เนี่ยตีความว่านี่จะเป็นการให้ความหวังสู่ความสำเร็จบางอย่างขณะเดียวกันอิสราเอลนั้นจะบรรลุเป้าหมายได้ยังไงถ้าไม่ได้บุกเข้าไปในพื้นที่สำคัญอย่างราฟาแล้วก็มีการเตือนด้วยว่าตอนนี้มีชาวอเมริกันเชื้อสายอิสราเอลจำนวนมากที่เคยโหวตให้กับโจไบเดนวันนี้เขาบอกว่าคนเหล่านี้เริ่มลังเลกับโจไบเดนแล้วด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ